สวัสดีครับใครครอบครัววันนี้นะมีเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเลมันครับไม่ใช่คั่วไก่นะครับคล้ายๆกันเดี๋ยวเราตามไปดูส่วนผสมกันเลยส่วนผสมของเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเลนะครับก็จะมีเส้นใหญ่นะครับปลาหมึกกุ้งนี้นะบ้างด้านหลังเอาไส้เขาออกแล้วนะครับแล้วก็ผักกาดหอมครับไข่ไก่ครับตั้งฉ่ายครับกระเทียมสับครับต้นหอมซอยซอสหอยนางรมครับซีอิ๊วขาวครับน้ำปลาน้ำตาลครับพริกไทยครับน้ำมันพืชครับส่วนผสมก็ครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเลกันเลยนะครับน้าตั้งกระทะแล้วนะครับใส่น้ำมันลงไปเลยใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนิดนึงน้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับใส่กระเทียมลงไปเลยครับใส่ตั้งฉ่ายครับผัดครับผัดให้มีกลิ่นหอมนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะครับก็มีกลิ่นหอมแล้วนะครับน่าจะใส่กุ้งกับปลาหมึกลงไปเลยผัดให้กุ้งกับปลาหมึกสุกประมาณนึงนะครับตัวปลาหมึกนี้นะเอาตากับปากของปลาหมึกออกแล้วนะครับตรงปากจะอยู่ตรงกลางระหว่างหนวดนะครับบีบออกเลยมันจะเป็นลูกๆนะครับกุ้งกับปลาหมึกเราก็สุกประมาณนึงนะครับก็ใส่เส้นลงไปเลยเราก็ยีเส้นให้มันแตกกันนะครับจะได้ไม่เกาะกันเนาะครับเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสนะครับปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครับซอสหอยนางรมครับน้ำปลานิดนึงนะครับให้ความหอมเนาะแล้วก็ยีเส้นด้วยนะครับแล้วก็น้ำตาลครับพริกไทยครับก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับอาจจะใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับให้มันมีกลิ่นหอมของกระทะเนาะเส้นเราก็คลุกกับเครื่องปรุงทั่วแล้วนะครับเราก็จะใส่ไข่ลงไปนะครับเราจะเอาเส้นที่เราผัดเมื่อกี้ไปด้านหนึ่งนะครับแล้วก็จะใส่ไข่ลงไปเลยใช้2ฟองนะครับเราก็จะผัดไข่ของฝั่งนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปคลุกกับเส้นครับไข่ก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอามาคลุกกับเส้นเลยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เส้นมันก็จะเกรียมๆนิดนึงนะครับโอเคก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวนะจะโรยต้นหอมนะครับครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ค
ครับก็เสร็จแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเลนะครับอันนี้จะทานคู่กับผักกาดหอมนะครับแล้วก็ซอสพริกนะครับนี่สำหรับใครที่อยากทำตามนะครับสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ